อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะสำหรับเช้านี้นะคะเราก็ออกเดินทางจากโรงแรมมาประมาณชั่วโมงกว่าๆเนี่ยก็มาถึงที่เมืองถูซือแล้วค่ะและด้านหลังที่ทุกท่านเห็นนะคะก็คือพระราชวังถูเจียค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันค่ะสวัสดีค่ะครับอยากทราบประวัติของพระราชวังถูเจียค่ะทูซือนี่ความหมายก็คือหัวหน้าชนเผ่าแต่ที่นี่มันเป็นวังเนื่องจากว่าที่เนี่ยเผ่ามงเผ่าแมวโดยเผ่าตูเจียเนี่ยก็เหมือนกับบรรพบุรุษเดียวกันเลยมาจากเชียยูที่สมัยที่ตั้งฮ่องเต้ของจีนองค์แรกที่มีลบกันมาตั้งแต่อยู่ภาคเหนือลบกันมาไอ้พวกนี้จะโดนต้อนมาจากภาคเหนือเราลงมาทางภาคใต้นี่ถือว่าลงมาทางภาคใต้แล้วถึงมาเป็นถูซือทีนี้เมื่อก่อนชูยูก็คืออยู่ตั้งแต่ 5,000 ปีก่อนที่มีรบกับชาวฮั่นมีกษัตริย์สององค์เหยียนหวงเหยียนตี้กันหวังตี้นี่สององค์เนี่ยก็คือร่วมมือกันขับไล่พวกชูยูพวกนี้ชาวเผ่ามงเผ่าแมวเนี่ยลงมาทางภาคใต้แล้วก็มาตั้งอาณาจักรของเขาอยู่ที่ภาคใต้โดยเฉพาะอาณาจักรสมัยก่อนเนี่ยจะมีสมัยสำก๊กก็จะมีเมืองพวกที่เป็นกษัตริย์ที่ตั้งอยู่ที่ยูนนานอยู่ที่อันนี้มันหูเป่ยหูหนานหูเป่ยแถวนี้หูเป่ยเนี่ยก็จะเป็นดินแดนของเผ่ามงเผ่าแมววังที่นี่ก็คือวังหลังจากเขามาอพยพลงมาแล้วก็มาตั้งมาปกครองอาณาจักรสมัยสามก๊กมาขับไล่พวกนี้เขายังไม่ยอมขึ้นกับจีนรัฐบาลจีนเขาจะถือว่าเขาจะปกครองตนเองสมัยนั้นก็มาสามก๊กคงเม่งก็มาบัญชาการมาปราบพวกนี้จนถึงว่าเขายอมเป็นเมืองขึ้นของในราชวงศ์ฮั่นในสมัยนั้นอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งถูซือถูซือก็คือฮ่องเต้สมัยก่อนฮ่องเต้ของเผ่ามงเผ่าแมวขอบคุณมากค่ะโอ้ได้ความรู้เยอะเลยค่ะปึกมากไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันค่ะตรงกลางที่เราเห็นก็จะเป็นฮ่องเต้นะคะของเมืองถูซือนะคะเขาบอกว่าด้านซ้ายก็คือชาวบ้านด้านขวาก็คือทหารด้านล่างก็คือเหล่าทหารนะคะเป็นการเฉลิมฉลองช่วงที่ขึ้นครองราชย์เห็นไหมคะว่ามีความอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนตอนที่ท่านปกครองอยู่เมืองเอินซือถูซือหรือที่ใครหลายคนขนานนามว่าเป็นพระราชวังต้องห้ามแห่งดินแดนทางใต้ที่นี่คือสถานที่ที่คุณจะได้สัมผัสจิตวิญญาณของชาวถูเจียอย่างใกล้ชิดที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์จีนอันยาวนานดินแดนทางตอนใต้ไม่ได้ถูกปกครองโดยฮ่องเต้จากส่วนกลางเพียงอย่างเดียวแต่ยังมีระบบการปกครองที่เรียกว่าถูซือหรือระบบการแต่งตั้งเจ้าเมืองท้องถิ่นให้มีอำนาจเบ็ดเสร็จในเขตปกครองของตนเอินซือถูซือซิตี้แห่งนี้คือประจักษ์พยานทางประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้มันไม่ใช่แค่เมืองจำลองที่สร้างขึ้นมาใหม่แต่มันคือการคืนชีพศูนย์กลางอำนาจของชาวถูเจียมงและตงที่สืบทอดสายเลือดผู้พิทักษ์ขุนเขามานานหลายศตวรรษก็นี่เราก็เข้ามาข้างในพระราชวังแล้วนะคะส่วนที่เราเห็นตรงนี้นะคะเขาก็เหมือนกำลังสร้างใหม่นะคะแต่ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นพระราชวังเก่าที่รีโนเวทแล้วนะคะอาคารที่เป็นหัวใจหลักของที่นี่คือจิ๋วจิ้นถังคำว่าจิ๋วหมายถึง9ซึ่งสะท้อนถึงโครงสร้างอาคารที่มีทางเข้าถึง9ชั้นหรือ9ลำดับขั้นตามลำดับชั้นทางสังคมและการปกครองสถาปัตยกรรมที่นี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในต่อกันค่ะว่าจะมีความอลังการขนาดไหนช่วงนี้นะคะเขาก็กำลังรีโนเวทแล้วก็ขยับขยายเมืองให้ใหญ่ขึ้นนะคะมีจุดให้ถ่ายรูปเยอะเหมือนกันนะ
เชิงสถาปัตยกรรมเอินซือถูซือคือพิพิธภัณฑ์งานไม้ที่ใหญ่ที่สุดในจีนอาคารจิ๋วจิ้นถังประกอบด้วยห้องต่างๆถึง333ห้องพื้นที่รวมกว่า10,000 ตารางเมตรแต่ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงคือเทคนิคเตี่ยหลิงคือการวางคานซ้อนทับกันโดยไม่ใช้ตะปูเหล็กแม้แต่ตัวเดียวเสาไม้แต่ละต้นทำจากไม้เนื้อแข็งขนาดใหญ่ที่ทนทานต่อสภาพอากาศชื้นของมณฑลหูเป่ยลวดลายแกะสลักบนบานหน้าต่างและราวบันไดนั้นไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อความสวยงามแต่แฝงไปด้วยสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมเช่นนกโทเทมที่เชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดของบรรพบุรุษของชาวถูเจียว้าสวยอ่ะชอบรูปนี้จังเลยดูสิว้าสวยอ่ะดูดิเขามี2ฝั่งเลยนะตรงนู้นด้วยเป็นภาพ2มิติห้องนี้นะคะถือว่าเป็นห้องเก็บเสบียงคลังอาหารเลยแหละใหญ่มากแล้วก็ส่วนด้านนู้นนะคะเขาเรียกว่าห้องคลังเก็บเงินเก็บทองโอ้ห้องคลังอันนี้เป็นที่จัดงานเลี้ยงมีเป็ดปักกิ่งด้วยนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของประวัติหัวหน้าชนเผ่าของแต่ละท่านนะคะส่วนตรงกลางนี่ก็คือช่วงที่เฟื่องฟูที่สุดหัวหน้าเผ่าแต่ละอะไรยุคการหน้าตาของแต่ละคนครอบครองของแต่ละปีเขามีบอกอยู่ไงว่าตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหน ก็หัวหน้าเผ่าแต่ละรุ่นอุ้ยดูเครื่องชาช้อนเงินป้ามังกรเงินเราไปดูตรงอื่นต่อโอ้โหเนี่ยความเก่าแก่คือด้านบนยังเห็นเนี่ยจากมุมนี้นะคะเราก็จะเห็นอาณาจักรของพระราชวังถูเจี๋ยไปชมด้านบนกันแล้วเราจะเห็นวิวมุมสูงนอกจากนี้เมืองเอินซือถูซือยังมีกำแพงเมืองโบราณที่ทอดยาวเลาะไปตามสันเขาซึ่งถูกสร้างตามแบบแผนทางยุทธศาสตร์ทหารในอดีตเพื่อป้องกันการรุกรานจากภายนอกและแสดงเขตแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าเมืองที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่ความภาคภูมิใจของชาวเอินซือแต่มันคือบันทึกประวัติศาสตร์การเมืองและการปกครองที่ยังมีลมหายใจรอคอยให้ผู้คนจากทั่วโลกมาสัมผัสด้วยตาตัวเองด้านหลังที่ทุกท่านเห็นนะคะตรงนี้เขาเรียกว่าถ้ำเกล็ดมังกรค่ะสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าถ้ำแห่งนี้นะคะเคยอยู่ใต้แม่น้ำมาก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอน้ำลดนะคะเขาก็มาพบเจอถ้ำแห่งนี้ซึ่งมีลักษณะคล้ายเกล็ดมังกรส่วนหนึ่งเนี่ยมีการกัดเซาะจากน้ำนะคะเลยมีลักษณะคล้ายเกล็ดครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นธรรมชาติจัดสรรอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยพอเขามาพบถ้ำแห่งนี้เขาก็เลยนำถ้ำแห่งนี้เนี่ยมาทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันค่ะหลงหลินพาเลสหรือพระราชวังเกล็ดมังกรสถานที่ที่ถูกยกย่องว่าเป็นมรดกทางธรรมชาติอันล้ำค่าที่สุดแห่งหนึ่งในมณฑลหูเป่ยที่นี่ไม่ใช่ฝีมือการสร้างของมนุษย์
แต่เป็นประติมากรรมชิ้นเอกที่ถูกรังสรรค์ขึ้นจากหยดน้ำและการเวลาเขาบอกว่าจริงๆแล้วตรงนี้ต้องสแกนจ่ายเงินก่อนแล้วก็จะเป็นแบบเหมือนปืนฉีดน้ำอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันค่ะเขาบอกว่าที่นี่จะมีถ้ำ2แบบก็คือถ้ำเปียกและถ้ำแห้งคือมันจะมีโซนที่เข้าไปแล้วเนี่ยจะแบบชื้นๆแล้วก็มีน้ำหยดลงมาหน่อยส่วนอีกโซนนึงเนี่ยก็คือจะแห้งไปเลยไปค่ะพระราชวังเกตมังกรแห่งนี้เป็นถ้ำหินปูนขนาดมหึมาที่เกิดจากปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่เรียกว่า Karst Topography ภายในมีความยาวรวมหลายกิโลเมตรและถูกแบ่งออกเป็นห้องโถงใหญ่ๆหลายส่วนเข้ามาข้างในนะคะก็จะแบบก็เดินได้แหละง่ายๆสบายๆแต่ว่าเขาก็จะมีไฟประดับประดาแบบหลากสีหน่อยแล้วก็โครงสร้างด้านในเนี่ยก็จะเป็นเหมือนหินงอกหินย้อยด้านล่างที่เราเดินนะคะเขาก็ใช้ทุ่นลอยน้ำเหมือนเวลาที่เราไปทะเลเขาก็จะมีทุ่นวางให้เราเป็นทางเดินไปชื่อหลงหลินที่แปลว่าเกล็ดมังกรนั้นมาจากลักษณะของชั้นหินและเกล็ดหินปูนที่ซ้อนทับกันจนดูคล้ายกับลำตัวของมังกรยักษ์ที่ทอดตัวอยู่ใต้ดินสิ่งที่ทำให้ที่นี่ถูกเรียกว่าพระราชวังเกล็ดมังกรคือลักษณะทางกายภาพของหินปูนตกตะกอนสะสมจนเป็นแผ่นบางๆซ้อนกันดูคล้ายเกล็ดปลามังกรซึ่งเกิดจากการทำปฏิกิริยาระหว่างน้ำที่มีกรดคาร์บอนิกอ่อนๆกับหินปูนเป็นเวลาหลายแสนปีสวยเนอะพอเขาใส่ไฟปูแล้วสวยๆมาอันนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราสามารถที่จะถ่ายรูปเก็บบรรยากาศได้นะคะหลงหลินกงมีเส้นทางสำรวจที่ทอดยาวกว่า 2,300 เมตรโดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น4ส่วนหลักคือโถงทางเข้าโถงกลางโถงในและเขาวงกตหินภายในถ้ำมีจุดที่เพดานสูงสุดถึง40เมตรและมีความกว้างเฉลี่ยกว่า30เมตรทำให้ความรู้สึกเมื่อเข้าไปด้านในไม่ใช่การเข้าถ้ำที่อึดอัดแต่เหมือนการเดินเข้าไปในโถงพระราชวังขนาดมหึมาที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเมื่อคุณก้าวลึกเข้าไปคุณจะพบกับไฮไลท์สำคัญคือเสาค้ำสวรรค์หินงอกขนาดมหึมาที่เชื่อมจากพื้นถ้ำขึ้นไปสู่เพดานหินก้อนนี้นะคะเปรียบเสมือนเสาเอกของถ้ำแห่งนี้เลยนะคะดูตอนนี้ยังมีน้ำหยดอยู่แล้วนี่มีการงอกของสปอร์เสียวขาดีจริงๆเลยมีกระจกอะเสาต้นนี้เนี่ยสูงขนาดไหนนะคะให้มองจากด้านบนนะคะแล้วก็ลงไปข้างล่างเลยนี่มีกระจกอยู่ตรงนี้อยู่โอ้สูงมากมีกระจกให้เห็นด้วยอะอย่างน่ากลัวจริงพี่เขาบอกต่อว่าขนาดเราอยู่ในถ้ำนะคะสิ่งมีชีวิตยังอยู่ได้เลยนี่เห็นไหมดูที่ไฟส่องนะคะยังมีพืชขึ้นอยู่ได้เลยเห็นไหมตึ๊ดว้าวไปเดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะหากเราสังเกตที่หินงอกและหินย้อยของที่นี่จะพบว่ามีความหลากหลายของรูปทรงสูงมากตั้งแต่รูปทรงเสาค้ำฟ้าขนาด10คนโอบไปจนถึงหลอดหินย้อยที่บอบบางเหมือนแก้วนักธรณีวิทยาให้ข้อมูลว่าอัตราการเติบโตของหินที่นี่เฉลี่ยเพียง1เซนติเมตรต่อ100ปีเท่านั้นดังนั้นภาพความอลังการที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าคือผลผลิตจากความอดทนของธรรมชาติที่ยาวนานกว่าหลายล้านปีนั่นเองค่ะตอนนี้เราก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะค่อนข้างใช้เวลานิดนึงเพราะว่าทางเริ่มจะชันแล้วแต่ทางมันชันขึ้นเรื่อยๆเลยนะเนี่ยโหอันนี้เองต้องระวังแล้วล่ะทางชันมากความพิเศษของหลงหลินกงคือการไหลเวียนของน้ำภายในถ้ำมีลำธารใต้ดินที่เย็นฉ่ำตลอดทั้งปีเสียงน้ำไหลเอื่อยๆผสมกับแสงไฟ LED ที่จัดแสดงไว้อย่างปราณีตทำให้พื้นที่นี่ดูเหมือนพระราชวังในเทพนิยายจีนจริงๆอุณหภูมิภายในถ้ำจะคงที่อยู่ที่ประมาณ 18-20 องศาเซลเซียสเสมอทำให้ที่นี่เป็นเสมือนโอเอซิสที่ให้ความเย็นสบายไม่ว่าสภาพอากาศภายนอกจะร้อนหรือหนาวเพียงใดก็ตาม
หินย้อยแต่เราก็ไม่ควรไปยืนแบบตรงกับเขาเป๊ะเนาะเผื่อเขาหักลงมาโดยที่แบบไม่รู้ว่าด้วยเหตุใดก็แล้วแต่สำหรับใครที่จะมาเที่ยวถ้ำแห่งนี้นะคะแนะนำเลยว่าให้แบบเตรียมเสื้อที่สามารถถอดออกและถือได้ง่ายนะคะเพราะว่าพอเข้ามาในถ้ำแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนถึงร้อนมากเลยทีเดียวการมาเยือนหลงหลินพาเลสไม่ใช่แค่การเดินเที่ยวถ้ำแต่มันคือการเรียนรู้ที่จะเคารพในพลังของธรรมชาติที่ค่อยๆบรรจงสร้างความงดงามอย่างใจเย็นที่แห่งนี้ตั้งห่างจากตัวเมืองเอินซือไปทางตะวันตกเฉียงเหนือเพียง 8 กิโลเมตรถือเป็นถ้ำที่มีการผสมผสานระหว่างถ้ำบกและถ้ำน้ำเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบหากคุณมีโอกาสมาเยือนเอินซืออย่าลืมลงมาสัมผัสความยิ่งใหญ่ของพระราชวังเกตมังกรใต้พิภพแห่งนี้ด้วยนะเพราะที่นี่คือที่เดียวที่คุณจะได้เห็นว่ามังกรในตำนานนั้นสวยงามและสงบนิ่งเพียงใดตรงนี้ก็ถึงทางเข้ามังกรแล้วนะคะปากถ้ำมังกรในระหว่างทางเขาก็จะอธิบายไปเรื่อยๆห้ามปีนนะห้ามเดินเข้าไปนะคือเดินไปเดินมายิ่งงงเป็นยังไงบ้างคะกับถ้ำเกตมังกรสวยใช่ไหมล่ะท่านใดสนใจก็อย่าลืมมาที่เอินซือนะคะเก่าใหม่ไม่รู้บอกโบราณไว้ก่อน จำลองมาเพื่อให้เหมือนกับสมัยก่อนเราจะต้องลองเอาเขย่าดูดิน้ำเปล่าทำไมพี่มีน้ำอ่ะไม่รู้เหมือนกันทำไมมีน้ำจุดด้านบนที่เดินขึ้นไปนะคะไฮไลท์เขาบอกว่าเป็นจุดแช่เหล้าเดี๋ยวดูแล้วกันว่ามันจะคุ้มที่เราจะเดินขึ้นไปหรือเปล่าอ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีที่แช่เหล้าแต่เราคิดว่าน่าจะเป็นแช่เรื่องเหล้าหรือเปล่า อุ้ยลอยไหลลาวาจินตนาการสิในลาวาสำหรับใครที่จะมาเที่ยวได้ยินป่ะน่ะมีเสียงอ่ะ